มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อยกลับเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาครับและนี่คือการแข่งขันในรอบ Challenge Alpha ตอนนี้ถึงเวลาการแข่งขันแล้วครับขอเชิญกันเลยกับ Best Beta ของเรา A25 Time รู้สึกไงบ้างตอนนี้ Time ตื่นเต้นครับ จะทำเต็มที่ครับ กรรมการคาดหวังจะเห็นโชว์อะไรฮะวันนี้ทายมาเพลงอะไรครับเพลงรักได้เปล่าครับเพลงนั้นได้เปล่าอ๋อแต่ด้วยความที่มันเป็นเวทีประกวดด้วยความที่มันเป็นเพลงสไตล์แบบน่ารักมันก็ต้องห้ามเรียบไปคงต้องมีคิดว่าต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรเราคาดหวังความน่ารักอะเพลงนี้มันเป็นคำถามนะว่ารักได้เปล่าทำยังไงก็ได้ให้พี่นี้ตอบรักให้ได้อันนี้ซึ่งเขาพร้อมตั้งรับอยู่แล้วนะใช่เขาตอบตั้งแต่ก่อนเห็นโชว์อยู่แล้วหรือเปล่าฮะ yes ค่ะ แต่ก็ต้องรอดูโชว์ เพลงมันน่ารักก็จริง แต่อยากเห็นเสน่ห์ที่มันออกมา เพราะว่ามันเหมือนคำถามนะรักได้เปล่ามันต้องเป็นคำถามมันต้องมีความกวนเล็กๆหรือมันต้องมีอะไรไม่อยากโค้ชเขาแต่ว่าจัดให้เต็มที่ค่ะโอเคได้เวลาที่เรารอคอยกันแล้วจากตำแหน่ง Best Beta โชว์ที่เรากำลังจะเห็นนี้จะพาเราไปสู่ตำแหน่ง Alpha ได้หรือเปล่าทำอย่างเต็มที่นะสู้อย่างเต็มที่ครับเพื่อท้าชิงตำแหน่ง Alpha ของ A25 Time กับเพลงรักได้เปล่าวันนี้เลือกรักได้เปล่าครับของกวินเพราะว่ารู้สึกเห็นตัวเองในเพลงนี้ความสนุกน่ารักอะไรเงี้ยสดใสด้วยแล้วก็มีแรปที่แบบมันด้วยอะไรเงี้ยเพลงนี้จะได้เห็นอะไรจากไทม์ใช่ไหมครับการเต้นที่สนุกครับการดึงดูดคนอะไรเงี้ยแบบสนุกเฮฮามีอะไรที่แปลกใหม่เราไม่เคยทำเหมือนกันใช่ครับนี่เป็นครั้งแรกวันนี้3คนที่แข่งกันผมรู้สึกว่าพี่ไทม์มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เป็นอัลฟาค่อนข้างสูงครับตัวว่าพี่ไทม์สามารถขึ้นไปเป็นอัลฟาได้พี่ไทม์น่าจะได้เป็นอัลฟาไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้ปากให้จะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้ปะโว้ฉันไม่เคยจะเศร้าเลยเวลาที่อยู่กับฉันฉันแค่เมารักอยู่กับเธอทุกวันอยู่กันแบบนี้ตลอดไปได้ไหมชีวิตมีครั้งเดียวอยากทำให้สดใสน้องแก้มบกเป็นคนที่ใจดีถ้าจับใครอยากจับจะเป็นคู่กรณี I'm so happy วีวออธิษฐานทุกวันก็เป็นคนสำคัญเธอจะมองฉันคนเดียวไหมนะเจอใครๆเธอจะชมไหมนะจริงเด็กเอายังไงดีเชื่อดีหรือเปล่าYou so cute เวลาอยู่ยิ้มคนอะไรน่ารักสักทีอยากได้เธอมาแนบแอบอิงใกล้ๆไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้ปากให้เธอน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เธอเคยมีแฟนมาแล้วกี่คนแต่ฉันก็ไม่ได้สนใจเธอเคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแต่ก็ไม่ลงเอยเท่าไรโอเคเธออย่าเพิ่งแปลกใจรักที่ฉันมีไม่ได้มีแจกใครฉันเป็นคนดีไม่ได้มีฤทธิ์เดชให้เธอคนดีได้เป็นคนพิเศษเป็นเด็กเล็กแต่ริจะมีรักก็เธอนั้นถูกสเปคโดนใจผมนี้ครับรักได้ไหมให้ผมรักได้เปล่าถ้าคุณไม่ว่าอะไรผมได้เป็นเจ้าบ่าวตัวเล็กๆจะผมยาวบ่าทุกครั้งที่เจอกันมันทำให้ผมประมาทเธอจะมองฉันคนเดียวไหมนะเจอใครๆเธอจะชมไหมนะจริงดิเอายังไงดีเชื่อดีหรือเปล่า You so cute เวลาอยู่ยิ้มคนอะไรน่ารักสิจริงอยาก
ากได้เธอมาแนบแอบอิงใกล้ๆไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอ เจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้ปากให้เธอน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่าโอ้ให้ฉันรักได้เปล่าโอ้ให้ฉันรักได้เปล่าโอ้รักได้เปล่าจากน้องชายเบสเบต้าของเรานะฮะ โอ้โห น่าจะรักเต็มๆเลยนะ ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะ แต่ที่สำคัญก็คือต้องให้กรรมการของเรารักนี่แหละ ดูซิว่าจะรักได้เปล่าครับกรรมการฮะ สำหรับโชว์เมื่อกี้นะครับไทม์ก็ยังเป็นไทม์นะ โชว์ดีมีเสน่ห์สายตาการมองกล้องอะไรเงี้ยดี แต่พี่รู้สึกว่าไทม์ไปให้โฟกัสกับบล็อกกิ้งกับท่าเต้นกับการมองกล้องเยอะจนโฟกัสกับตัวเพลงกับทำนองเพลงกับการร้องอ่ะมันน้อยลงมาแรปแบบไม่มีปัญหามันอยู่ที่ท่อนร้องเช่นท่อนพรีก่อนเข้าฮุกอะท่อนอ้อนอะ You're so cute เวลาเธอยิ้มเนี่ยมันต้องเบาแล้วมันต้องแบบตอนนี้มันร้องเองเท่ากันหมดเรียบๆถ้าเราเจอเพลงนี้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะต้องวาง mind map พอเราฟีเจอริ่งท่อนเวิร์สเป็นอีกคนหนึ่งพรีปุ๊บทำนองมันเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนตามคาแรคเตอร์เปลี่ยนใช่แต่เสียงร้องมันต้องเปลี่ยนมันต้องเบาลงหรือมันจะอ้อนขึ้นหรือมันจะเป็นการเอื้อนอีกแบบมันต้องดีไซน์ให้แล้วพอเข้าฮุกปุ๊บเป็นอีกแบบไปเติมท่อนนี้มาแล้วพี่รู้สึกว่ามันจะทำให้โชว์มันเต็มขึ้นแล้วมันก็จะมี Impact มี Dynamic มากขึ้นครับ ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าตัวเองจะโดนเรื่องนี้ เราก็พยายามร้องดีมาตลอด แต่ว่าพอมาครั้งเนี้ยมันเหมือนแบบร้องนิ่งไปแล้วมันไม่สื่อสาร ก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้ทำได้ไม่ดีแอบตกใจครับ คือไทม์เนี่ยเขาเป็นคนที่ตอนที่อยู่ในทีมเนี่ยเขาชายนิ่งมากเลยอะเพราะว่าท่อนที่เขาได้จะเป็นท่อนที่ร้องเป็นหลักอะสมมติว่าทุกคนเต้นกันยับแล้วมันจะแบบปึ๊บไฟส่องแล้วไทม์จะเดินออกมาปึ๊บทุกคนจะแบบโอ้ไทม์ซึ่งตอนนั้นพวกเราประทับใจเขามากคือเขามีออร่าเสียงเขามีเอกลักษณ์พอเข้ามาโฮสเตจคนเดียวเนี่ยมันอาจจะต้องอย่างที่โตบอกคือมันไม่ได้มีพาร์ทที่เป็นเฉพาะไทม์อะมันเป็นไทม์ทั้งหมดเลยอะมันเป็น all time อ่ะดังนั้นเวลาที่เราใช้เสียงที่มันแข็งแรงอ่ะเราอาจจะมั่นใจว่าแบบโหเราใช้โทนนี้แล้วมันแบบมันคิวทุกคนเลยมันเป็นเสียงที่แบบมันแข็งเกินทุกคนเลยแต่พออยู่คนเดียวเนี่ยมันเท่ากับเราฆ่าตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะมันน่าจะมีท่อนที่แบบว่าท่อนนี้มันน่าประทับใจมันมีผ่อนเบาลงมาพาร์ทเต้นเนี่ยมันทำได้ดีอยู่แล้วถ้าการร้องเนี่ยนะมันกลายเป็นตัววาดสีสันให้กับโชว์อ่ะมันน่าจะดีมากๆเลยมันเฟลมาก มันเหมือนเราพยายามตั้งใจทำบางอย่างออกไปแล้วแต่เขาแบบไม่ได้รับไปอะแล้วเขารู้สึกว่ามันกำลังทำร้ายไทม์อยู่แล้วเป็นสิ่งที่เป็นเนกาทีฟด้วยอะทำเลยรู้สึกแย่ คือการร้องเพลงหรือการออกมาโชว์เนี่ยมันก็คือการสื่อสารอย่างหนึ่งนะครับมันต้องสื่อสารอะไรออกมาให้ได้อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ที่ไทม์โชว์ทั้งหมดเลยเนี่ยเราไม่ได้ยินอะไรที่มันชัดๆเลยพูดแล้วมันก็หย่อนลงไปอยู่แค่นั้นนะมันไม่ถึงเราเลยอะลองดูนะครั้งหน้าจ้องให้ชัดให้รู้ว่าพูดกับใครอยู่ต้องการอะไรจากเขาหรือเราต้องการจะให้อะไรกับเขาเอาให้อยู่ให้เรารู้สึกว่าเราได้ให้เขาถึงแล้วก่อนแล้วค่อยไปแล้วก็อย่างเช่นแบบตอนที่แบบให้ฉันเป็นเจ้าบ่าวไอ้ตอนที่ขึ้นไปบนเก้าอี้อันนั้นน่ะมันคืออยู่คนเดียวเต็มๆแล้วอะมั่นใจหน่อยดีวะนึกออกปะขึ้นไปยืนแล้วแบบเฮ้ยจะขอเป็นเจ้าบ่าวเว้ยเอาให้ชัดแล้วตอนจบสุดท้ายที่แบบให้ฉันรักได้เปล่าขยิบตาซะหน่อยก็ได้อะไรก็ได้ที่มันแบบสุดท้ายหรือโอกาสสุดท้ายวินาทีสุดท้ายแล้วขอได้ไหมนะครับพี่ฝากเรื่องนี้ไว้สู้ๆ ขอบคุณครับพี่แดนครับอ้าวทีนี้ต้องถามแม่แล้วล่ะ มีเสน่ห์ดึงดูดเนี่ยคือไทม์อยู่แล้ว มีความน่ารักเนี่ยคือไทม์อยู่แล้วคราวนี้อย่างนี้ลูกน้ำหนักของการโชว์ค่ะมันเหมือนการเล่าเรื่องเนาะอยากให้คนติดตามเราต้องไป1 ถึง 10ค่อยๆไปใช่ไหมลูกคราวนี้ลูกไปถึงลูกมา5แล้ว5ปุ๊บ5 6 7ก็ถอยมา4 3 2น้ำหนักของการโชว์มันไม่สมูทอาจจะต้องเป็นประสบการณ์เนาะลูกจะต้องฝึกไปเรื่อยๆว่าเวลาโชว์เนี่ยเขาจะมีน้ำหนักการโชว์ว่าเขาจะเล่าเรื่องยังไงไปตั้งแต่1 ถึง 10มันเป็นเพลงรักก็จริงแหละบอกรักได้เปล่าแต่มันต้องรักได้ไหมรักได้ไหมอะรักหน่อยนะรักหน่อยนะ
ต้องมีหลายวิ มัน ธีนิดนึง ถูก เวลา ต้ จะ อง จีบคนนะ นั่นหมายความว่าน้ำหนักของการโชว์ของแต่ละรอบอะพอมันเท่ากันมันเลยหาความว้าวไม่เจอ ปกติแล้วไทม์เขาจะมีโชว์ท่อนพีคของเขาตลอด วันนี้มันขาด พอมันขาดปุ๊บความคาดหวังของเราที่เรานั่งอยู่แล้วมันต้องมาอ้าวมันไม่มีเว้ยมันหายไปเว้ย ข้อดีของโชว์เนี้ยพี่ว่าทำมีสกิลการเต้นที่พี่รู้เลยว่าทำกันบ้านมา เก็บท่าคมมันรู้เลยว่าซ้อมมาจริงๆแต่พี่รู้สึกถึงความมันตั้งใจอ่ะมันตั้งใจเกินไปที่จะแบบคือรู้แหละว่าเรามาท้าชิงอัลฟาแหละมันก็เลยมีความตั้งใจบวกเข้าไปตรงนั้นพอมันตั้งใจมากปุ๊บอะมันเลยเป็นข้อเสียมันเลยทำให้รู้สึกว่าทุกอันมันดูโอ้ยต้องพยายามให้ดีทุกอันผมจะต้องพยายามทำให้มันคม ซึ่งมันทำให้มันเสียดายการสื่อสารนะการสื่อสารมันเลยไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับพี่ว่ามันคือการโฟกัสผิดจุดอะถามแค่นั้นเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นบทเรียนเนาะของการที่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเบสเบต้าแล้วเมื่อเราต้องมาชิงกับคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องดึงเขาลงมาให้ได้อย่าตั้งใจจนเกินไปคนดูไม่ได้อยากเห็นความตั้งใจในการทำโชว์คนดูอยากเห็นความสนุกความตั้งใจมันคือการซ้อมการคิดมาที่บ้านแต่มันไม่ใช่การมาทำไม่ได้มาแสดงว่าฉันตั้งใจโชว์อันนี้น่าจะเป็นบทเรียนแล้วครั้งหน้าถ้าทามมีโอกาสได้มาท้าชิงกับอัลฟาอีกพี่ว่าทามจะทำได้ดีกว่านี้พี่รอดูครับ ขอบคุณกรรมการครับ คือทำรู้ตัวเองแล้วตั้งแต่โชว์จบอะครับรู้สึกว่าโชว์นี้เราแบบยังสื่อสารไม่ดีจริง ๆ พี่ทามเขาเปอร์ฟอร์มดีมากก็คือติดอย่างเดียวแค่เรื่องเสียงแค่ว่าปกติพี่ทามร้องดีกว่านี้ แต่ทำไมวันนี้แบบว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนที่โชว์คงก็หาไปบอกมิวสิกว่าแบบมันเนิบไปไหมมันส่งไม่ถึงเราเลยคงเสียดายนะ รู้สึกว่าหลายๆอย่างในเพลงเขามันได้มากกว่านี้ทุกอย่างเลยแต่ผิดหวังนิดนึงครับ ช่วงหน้าครับ ถึงเวลาของอัลฟาที่ถูกท้าชิงตำแหน่งโดยตรงนะฮะ นั่นก็คือ A20 นัดนั่นเองครับ โชว์ของเขาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวกลับมาดูกันช่วงหน้ากับโปรเจกต์อัลฟาครับ ช่วงหน้าถึงเวลาของนัดอัลฟาผู้ถูกท้าชิงตำแหน่ง ฝากถึงพี่ทามนะครับว่าโชว์ต่อไปนะครับของจริงครับ รอดูเลยพี่ โชว์ของเขาจะรักษาบัลลังก์จ่าฝูงไว้ได้หรือไม่ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อ สักครู่เดียว